อะไรจ๊ะโอ้ยไปหนีแล้วหมูไปไหนแล้ววะลูกไปแอบหมูไปเร็วโดยประมาณครับเราจะไม่ดูพระอาทิตย์ขึ้นด้านในนะครับจะใช้ผู้ของทุกคนนะครับต้องเข้าแล้วออกนะครับเราจะได้มีกราฟที่นะฮะขอบคุณมากครับท่านสนใจครับถ้ายังไม่ได้ภาพเจอนะครับเดี๋ยวผมคุณถ่ายเสร็จผมขอสักแป๊บนึงนะครับแล้วก็ลูกค้าเราก็Рассвет китайской смотровой площадки в Пае. Время 6:20 или что-то такое. И он Джонни Депп, фотограф. เขาบอกให้เราถ่ายได้กล้องคุณเชิญคุณมีสิทธิ์ผมเคลียร์ให้พวกคุณนั่นแหละฮะผมเคลียร์ให้พวกคุณได้ถ่าย Джек Воробей из Таиланда. คุณถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวตาผมนะครับแป๊บนึงนะครับดีแล้วอย่างเงี้ยถูกต้องนะครับ